ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยสังเกตเหมือนอิงไหมว่าตั้งแต่ทำช่องนี้มาเนี่ยวิดีโอที่ยอดวิวสูงที่สุดเพื่อนๆให้ความสนใจกันมากที่สุดนะครับก็คือวิดีโอที่หัวข้อเกี่ยวกับผิวมันเป็นสิวอุดตันง่ายจริงๆสำหรับหลายๆคนเนี่ยวิดีโอที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นวิดีโอนี้เมื่อเกือบ5 ปีที่แล้วนะครับพอมานั่งคิดดูดีๆว่าสาเหตุคืออะไรทำไมคนไทยถึง struggle หรือว่ามีปัญหากับผิวมันจังทำไมหลายๆคนแต่งหน้าเราไม่รอดเกินบ่าย3คำตอบเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับเพราะคนไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในอากาศเดียวกับผิวที่เห็นในโฆษณาเราอยู่กับความร้อนความชื้น PM 2.5 ตลอดทั้งปีแต่เราใช้สกินแคร์ที่ออกแบบโดยคนเมืองหนาวเพื่อคนเมืองหนาวประเทศเหล่านั้นเนี่ยพัฒนาสกินแคร์ในอากาศแบบนี้แต่เราใช้มันในอากาศแบบนี้แล้วทำไมผ่านมาเกือบ4 ปีอิงกุยังไม่มีมอยส์เจอร์เซอร์สำหรับคนผิวมันอีกจะบอกว่าเราพัฒนาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับแต่ในบรรดาเนื้อมอยส์เจอร์เซอร์ทั้งหมดเนี่ยตัวนี้ทำให้ดียากที่สุดและถ้ายังไม่ดียังไม่แตกต่างเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะรีบขายนะครับสิ่งที่เราค้นพบเลยเนี่ยคือส่วนผสมหรือว่าเทคโนโลยีดีๆที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้จริงมันมักจะต้องอยู่ในครีมเนื้อหนักเนื้อหนาเสมอคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็ make sense นะครับเพราะว่าขนาดบริษัทขายเคมีตัวท็อปของโลกแทบทั้งหมดเนี่ยก็มาจากพื้นที่หรือว่าประเทศหนาวยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีเวลาเขาพูดถึงการฟื้นฟูสกินแบรียร์เนี่ยหลายครั้งเขาไม่ได้คิดถึงประเทศร้อนชื้นอย่างเราพวกเราเริ่มจากการ list ออกมาก่อนเลยนะครับว่ามอยส์เจอร์เซอร์สำหรับคนผิวมันในอุดมการณ์เนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. ต้องบางเบาและไม่อุดตัน 2. ต้องชุ่มน้ำผิวอิ่มได้ยาวนานแบบไม่มันเยิ้ม 3. ต้องเสริมสกินแบรียร์ได้จริง 4. ต้องอยู่รอดในอากาศร้อนชื้นเกิน40 องศาให้ได้และสุดท้ายเนี่ยต้องทำให้ผิวเย็นลงได้แบบไม่ระคายเคือง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนวิจัยเก็บให้หมดทั้ง5 ข้อนี้เลยเพื่อให้มีตัวเลขที่พูดได้แบบเต็มปากเลยนะครับว่านี่คือมอยส์เจอร์เซอร์ทำโดยคนไทยที่เหมาะกับคนไทยมากที่สุดและนี่ก็คือ Ingu Green Tea Soothing Aqua Gel มอยเจอร์เจลเนื้อเย็นเสริมชั้นผิวเพื่อคนหน้ามันหน้าหยาสารภาพตรงๆเลยว่าจริงๆพวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากพวกเทคโนโลยีทำเนื้อจากแบรนด์ต่างๆที่อิงชื่นชอบมากๆเลยแล้วก็แนะนำอยู่เป็นประจำบนช่องนี้อย่าง Clear Farm พวก Zeroid Atopalm หรือว่า Dermart เนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีตัว MLE Physiogel ก็จะมี Biomimetic Technology Purell ก็จะมีตัว Lamellar in Oil Estera กับ Derm-On the list goes on แต่เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยหลายๆครั้งเขาทำในน้ำมันหรือว่าในไขมันซึ่งเหมาะมากๆเลยกับการบำรุงในเนื้อโลชั่นเนื้อครีมแต่พอเราอยากทำเป็นเนื้อเจลเพื่อสภาพอากาศร้อนชื้นเนี่ยก็เลยต้องคิดใหม่เราพาร์ทเนอร์กับ International Laboratories นะครับเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ชื่อว่า Crystal Gel Matrix พวกเราเริ่มต้นจาก Glycerin ที่เป็น Humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวที่จึ้งมากๆเลยนะครับที่ชาวเด็กหน้าห้องพลิกหลังกล่องทุกคนจะต้องรู้จักกันดีใช่ไหมพยักหน้าให้ชื่นใจหน่อยเขาจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีหมู่ OH- อยู่เยอะเราเอาตัวนี้มาถักเย็บเยอะมากๆเลยนะครับจนกลายเป็นผืนใหญ่เรียกว่า Polyglycerin ให้นึกภาพว่าเป็นตะข่ายที่มีแม่เหล็ก OH- ช่วยดึงแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ในผิวให้ชุ่มชื้นได้ยาวนานเวลาทาเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำผิวฉ่ำแบบนุ่มเด้งบางเบาเหมาะกับคนหน้ามันเป็นสิวที่อยากจะให้ผิวเนี่ยอิ่มน้ำมากๆโดยที่ไม่เหนอะหนะหรือว่าไม่มันเยิ้มระหว่างวันซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าแบรนด์เราเนี่ยโตถึงจุดที่ใหญ่พอที่จะส่งสกินแคร์ไปทำเทสติ้งแพงๆได้แล้วต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาอยู่ถึงจุดนี้เป็นความฝันของอิงแล้วก็อิงเชื่อว่าดีหลายๆคนเลยนะครับที่พวกเราเนี่ยวันหนึ่งจะสามารถส่งสกินแคร์ไปทดสอบสิ่งที่มันแพงขนาดนี้ได้เจลครีมตัวนี้เนี่ยเราเลือกวิจัยกับ lab ที่มีชื่อเสียงมากๆในวงการทดสอบความชุ่มชื้น72 ชั่วโมงกับผู้เข้าร่วม20 คนอายุ 25-30 เป็นวิจัย in vivo แบบ clinical trial ตอนผลออกมาเนี่ยอิงกับทั้งทีมคืออึ้งมากพูดได้แบบเต็มปากเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นได้เกิน 54% ยาวนาน72 ชั่วโมงเป็นการทดสอบที่โปรโตคอลค่อนข้างโหดมากเลยนะครับคือเขาให้อาสาสมัครเนี่ยทาตัวนี้วัดความชุ่มชื้น before after เทียบกับจุดที่ไม่ได้ทาห้ามอาสาสมัครอาบน้ำ72 ชั่วโมงนะครับและมาวัดค่าอีกทีหนึ่งเพื่อดูว่าความชุ่มชื้นเนี่ยดรอปลงไหมซึ่งตัวนี้พบว่าหลังจาก3 วันนะครับผิวยังชุ่มชื้นอยู่ 54% เลยซึ่งไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าส่วนผสมในสูตรนี้เนี่ยเรารวมดาวศาสตร์ผิวแข็งแรงมาแบบอัดแน่นมากๆเลยในหลอดเดียวแน่นอนว่าต้องมีเซรามายด์นะครับส่วนผสมที่เด็กหน้าห้องทุกคนเนี่ยรู้ว่าขาดไม่ได้เลยในมอยส์เจอร์เซอร์ซึ่งปกติเนี่ยเซรามายด์จะหาได้ในพวกครีมเวชสำอางที่เนื้อเป็นโลชั่นเนื้อเป็นครีมหนักนิดนึงแต่เราเลือกใช้แบบที่เรียกว่าไฮโดรแคปซูลเป็นแคปซูลที่
ที่ละลายในน้ำนะครับเวลาตัวเซรามายตัวเนี้ยโดนผิวปุ๊บมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำเลยมีอะควาซิล 1.5% นะครับใส่มาเยอะมากเลยเป็นกลุ่มโมเลกุลน้ำตาลที่ช่วยอุ้มน้ำได้ดีเราใส่มาคู่กับกลีเซอรินแบบเพียวๆอีก 3% เพื่อให้ตรงตามงานวิจัยหนึ่งนะครับที่ชี้ว่า2ตัวนี้ในเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะครับอยู่คู่กันแล้วจะมี synergistic effect นะครับหรือว่าทำงานได้ดียิ่งขึ้นช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้นาน72ชั่วโมงเลยมี Ectovin ด้วยนะครับเป็นสารที่กำลังมาแรงมากในช่วงนี้ได้รางวัลเหรียญทองจาก In Cosmetics งานประกวดเคมีเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นตัวช่วยดึงน้ำอุ้มน้ำเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงในระยะยาวยังไม่หมดนะครับมีไฮยาหลายขนาดโมเลกุลช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็ยังมีเพนทาไบทินด้วยนะครับตัวที่ช่วยดึงน้ำขึ้นไปอีกคือดึงทั้งมหาสมุทรมาให้อยู่ในนี้แล้วนะครับณจุดนี้เมื่อผิวเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันก็จะลดการเสียน้ำออกจากผิวหรือว่าที่เราเรียกว่า trans epidermal water loss ได้ผิวก็จะผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงในระยะยาวนะครับทำให้หน้าเราเนี่ยไม่หยาไม่บ้วนไม่วาวเหมือนแต่ก่อนซึ่งแน่นอนว่าส่วนผสมพวกนี้เนี่ยมันจะซึมได้ดียิ่งขึ้นจากการที่อยู่ใน crystal gel matrix ของเราด้วยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับคือมันเย็นแบบเย็นมากทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอันนี้คือไม่ได้พูดไปเรื่อยนะมันเย็นแบบรู้สึกเย็นทันทีเลยนะครับมันไม่ได้เย็นแบบที่หลายๆคนพูดว่ามาสก์หน้าแล้วผิวเย็นสบายจังมันเย็นแบบเย็นถึงขั้นกลัวว่าหลายๆคนจะใช้แล้วตกใจนะครับถือว่าเตือนแล้วนะว่าทุกคนต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นิดนึงนะอุณหภูมิผิวเนี่ยลดลงได้มากสุด 4.5 องศาจากผลทดสอบอุณหภูมิผิวในอาสาสมัครทั้งหมด20คนโดยบริษัท International Laboratories จำกัดเพราะเรารู้ว่าความร้อนบนผิวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆมีส่วนทำให้ผิวอักเสบระคายเคืองแล้วก็รูขุมขนเนี่ยแลดูกว้างซึ่งรู้นะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีกังวลนะครับว่าอุ๊ยมันเย็นขนาดนี้แล้วมันจะระคายเคืองไหมคุณอิงจะบอกว่าเราไม่ได้ใช้เมนทอลหรือว่าสารให้ความเย็นทั่วไปที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินมาจากพวกโรลออนแป้งเย็นหรือว่าแชมพูขจัดรังแคนะครับขอแบบเนิร์ดอีกแป๊บหนึ่งนะครับจริงๆเมนทอลมันดีมากๆเลยนะในการให้ความเย็นแล้วก็ความรู้สึกสดชื่นเพราะว่ามันไปจับกับสื่อประสาทตัว TRPM8 แต่ปัญหาคือน้องไปจับกับสื่อประสาทระคายเคืองตัวอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัว TRPA1 แล้วก็ TRPV1 เป็นเหตุผลที่หลายๆคนใช้เมนทอลแล้วแพ้ระคายเคืองตอนแรกเราเนี่ยเครียดมากเลยนะครับว่าจะทำยังไงดีต้องการความเย็นแต่ว่าไม่อยากได้ความระคายเคืองสายหาดร.แซมนะครับอาจารย์ MIT ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของแบรนด์อิงกุไปแล้วเขาเป็นนักวิจัยที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์เวชสำอางมากมายเลยนะครับที่เพื่อนๆทุกคนต้องเคยใช้กันมาแล้วแน่นอนจริงๆเราทำงานกับดร.แซมมาหลายโปรเจกต์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ascorbic acid ในเซรั่มวิตามิน C หรือว่า encapsulated BHA ในเจลแต้มสิวลดสิวอุดตันของเราดร.แซมเขาก็ไปหาโซลูชันใหม่มาให้เรานะครับที่รู้สึกว่ามันอินโนเวทมากสารตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Hydrocell Cell Cool นะครับเป็นเทคโนโลยีให้ความเย็นเจเนอเรชันใหม่ให้ความเย็นผ่านเส้นประสาทตัว TRPM8 เหมือนกับเมนทอลแต่ไม่ได้จับกับสื่อประสาทระคายเคืองตัว TRPA1 กับ TRPV1 นะครับก็เลยออกมาเป็นความเย็นที่ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนั่นเองความพิเศษอีกอย่างคือมันเป็นความเย็นแบบ two step ด้วยนะครับมีความเย็นทันทีหลังจากใช้แล้วก็ความเย็นแบบค่อยๆมาแบบ long lasting ตลอดทั้งวันนะครับในที่สุดหลังจากเกือบ4 ปีนะครับ Aqua Gel ตัวนี้ก็มาเติมเต็ม Line Moisture ชาเขียวของอิงกุแล้วชาเขียวอัสสัมหรือว่าชาป่าจากเชียงรายที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เรามาตั้งแต่วันแรกพวกเราวิจัยว่าสามารถช่วยลดความแดงแพ้ระคายเคืองบนผิวได้แล้วก็ยังช่วยเกษตรกรไทยสร้างรายได้เข้าชุมชนบนดอยและเป็นการช่วยผลักดันแล้วก็ให้การศึกษาเรื่องการปลูกพืชท้องถิ่นที่ยั่งยืนเพื่อลดการเผาป่าแล้วก็ปัญหา PM 2.5 ในภาคเหนือด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองสวอตช์เนื้อให้ดูนะครับสัมผัสแรกเนี่ยอิงบอกตามตรงเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมมันเย็นจังไม่ต้องกลัวนะครับจากประสบการณ์ที่ให้ทุกๆคนลองมาเนี่ยใช้ประมาณ 2-3 วันทุกคนจะเริ่มชินมันสดชื่นมากนะครับอย่างที่บอกเลยมันเป็นความเย็นที่ไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แพ้ไม่แสบตาแบบรู้สึกเผ็ดรู้สึกมิ้นเหมือนกับเมนทอลแน่นอนใครทำงานกลางแจ้งออกกำลังกายเหงื่อออกยิ่งเข้าหน้าร้อนช่วงสงกรานต์เนี่ยอิงบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากพกติดตัวไว้ได้เลยจริงๆเรามีหลอดไซส์ใหญ่100 ml ด้วยนะครับสามารถใช้ทาได้ทั้งตัวเลยสดชื่นมากอย่างที่เห็นนะครับฟินิชผิวจะไม่ได้มันแต่ก็ไม่ได้แมตต์นะขอย้ำว่าตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นเจลมอยเจอร์ที่ออกแมตต์นะครับผิวจะดูชุ่มชื้นดูอิ่มสุขภาพดีตรงกับเทรนด์ปีนี้นะครับที่เขาบอกว่าคนเนี่ยแค่อยากจะได้ผิวที่ดูอิ่มดูสุขภาพดีหรือว่าที่เราเรียกว่า cloud skin เอาตรงๆครั้งนี้เป็นลอนช์ที่กลัวมากไม่ใช่ไม่มั่นใจในสินค้านะเพราะจาก survey จาก study group ที่ทำแล้วก็จากการใช้เองเนี่ยมันกลายเป็นตัวที่ทุกคนหลงรักมากๆอยากจะส่งต่อให้ทุกคนแบบใจจะขาดแล้วแต่ก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าฟีดแบ็กจากเพื่อนๆทุกคนจะเป็นยังไงจะชอบเนื้อจะชอบส่วนผสมจะชอบความเย็นแบบนี้ไหมใครได้ใช้แล้วก็มาบอกต่อมารีวิวต่อให้ฟังกันด้วยนะครับบอกว่าอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าเนี่ยเราเนรมิต Lab อิงกุออนทัวร์มาให้ด้วยคอนเวิร์ตรถบรรทุกทั้งคันเป็น Lab อิงกุที่มีเครื่องวัดผิวมาให้วันที่ 2-4 เนี่ยเราจะอยู่ที่3ย่านมิดทาวน์และ 11-13 กุมภาเนี่ยเราจะอยู่กันที่
ที่ปาร์คสีลมสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับผิวตัวเองเกี่ยวกับ product ตัวใหม่ของเราตัวนี้นะครับแล้วก็ Green Tea Moisturizer Line ของเราทั้ง Line มาเทสผิวได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็มาดูว่า Moisture ตัวไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดมี sample size แจกฟรีให้ทุกคนเลยแล้วก็มีกิจกรรมกับของแถมบนรถอีกมากมายเลยนะครับอยากให้มาเจอกันมากๆวันนี้ก็ขอฝากตัว Ingu Green Tea Soothing Aqua Gel น้ำหมักตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย